สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุปข้อมูลเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่คนทำงานหน้างานน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือมาตรฐาน GMP 2003 หรือโปรแกรมการทำความสะอาดและควบคุมสุขอนามัยในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองครับแต่ว่าก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เราจะไม่ได้มานั่งอ่านระเบียบปฏิบัติให้ฟังกันเฉยๆเพราะหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวเอกสารครับแต่มันคือบทบาทที่ยิ่งใหญ่มากๆของหัวหน้างานระดับปฏิบัติการหรือ Chief Supervisorเอาจริงๆหัวหน้างานไม่ใช่แค่คนคอยจัดตารางกะหรือคุมคนนะครับแต่คือผู้พิทักษ์ด่านหน้าคือประการด่านสำคัญที่สุดที่จะปกป้องความปลอดภัยของผู้บริโภคและรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในทุกวินาทีที่เครื่องจักรทำงานเลยล่ะครับเอาล่ะครับลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบังเอิญมีอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ผิดประเภทแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับหลุดเข้าไปในพื้นที่ควบคุมสุขอนามัยระดับสูงฟังดูเผินๆเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรใช่ไหมครับแค่ไม้กวาดหยิบผิดด้ามหรือผ้าเช็ดผิดสีผิดผืนแต่นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงขั้นสุดยอดเพราะความผิดพลาดเล็กๆแค่นี้ในพื้นที่วิกฤตมันสามารถสร้างผลกระทบแบบโดมิโนพังทลายมาตรฐานทั้งหมดที่เราอุตสาห์สร้างมาได้ในพริบตาเดียวเลยครับ และผลลัพธ์ของโดมิโนตัวนั้นก็คือหายนะด้านความปลอดภัยครับอุปกรณ์ผิดชิ้นเดียวอาจแปลได้ตรงตัวเลยว่าเกิดการปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์อย่างรุนแรงนำไปสู่การประเมินหรือออดิตที่ไม่ผ่านและที่ร้ายแรงที่สุดคือความปลอดภัยของผู้บริโภคถูกลดทอนลงไปอย่างน่ากลัวครับดังนั้นมาตรฐานการปฏิบัติงานหรือ SOP ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระดาษที่เป็นภาระงานจำเจนะครับแต่มันคือกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดที่ขวางกั้นระหว่างผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับวิกฤตด้านสุขอนามัยครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดประเด็นหลักๆที่เราจะมาไล่เรียงกันวันนี้จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยการแบ่งโซนและเลือกใช้อุปกรณ์การใช้รหัสสีเป็นกรอกป้องกันการตรวจสอบสภาพอุปกรณ์การบันทึกทวนสอบและปิดท้ายด้วยการจัดการเมื่อพบข้อบกพร่องครับมาเริ่มปูพื้นฐานกันที่ส่วนแรกเลยครับกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดซึ่งเป็นหัวใจและรากฐานของโปรแกรม GHP 2003สิ่งที่เรากำลังต่อสู้ด้วยในทุกๆวันก็คือการปนเปื้อนครับอธิบายง่ายๆมันคือการที่มีอันตรายหลุดลอดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพเคมีหรือชีวภาพเข้ามาปะปนในผลิตภัณฑ์อุปกรณ์หรือแม้แต่ในสภาพแวดล้อมการทำงานหน้าที่ของหัวหน้างานจึงเปรียบเหมือนนักล่าที่ต้องคอยสอดส่องสกัดกั้นอันตรายทั้ง3รูปแบบนี้แบบกระต่อกะเพื่อไม่ให้มันมีโอกาสเข้าใกล้สายการผลิตได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับขยับมาดูส่วนที่2กันครับนี่คือแนวป้องกันด่านแรกของโรงงานนั่นคือการแบ่งโซนและการคัดเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมการจัดการพื้นที่ทางกายภาพในโรงงานเราจะแบ่งโซนตามระดับความเสี่ยงที่ผลิตภัณฑ์จะไปสัมผัสกับสภาพแวดล้อมครับอย่างโซน A เนี่ยคือพื้นที่สุขอนามัยสูงความเสี่ยงสูงปรี๊ดเลยครับเพราะเป็นจุดที่ผลิตภัณฑ์เปิดสัมผัสตรงนี้ต้องควบคุมและทวนสอบขั้นสูงสุดส่วนโซน B เป็นพื้นที่ผลิตทั่วไปจะเน้นไปที่การป้องกันพวกฝุ่นน้ำมันและไม่ให้เกิดการปนเปื้อนข้ามโซนและสุดท้ายโซน 4 พื้นที่สนับสนุนรอบนอกตรงนี้เราจะเน้นสกัดกั้นไม่ให้พวกสัตว์พาหะเข้ามาทำรังหรือป้องกันการหมักหมมของขยะครับทีนี้พอความเสี่ยงแต่ละพื้นที่มันต่างกันวิธีทำความสะอาดก็ต้องต่างกันแบบเฉพาะเจาะจงเลยครับอย่างในโซน A เราจะเน้นการดูดฝุ่นหรือทำความสะอาดแบบแห้งเป็นหลักถ้าต้องเช็ดพื้นผิวที่โดนผลิตภัณฑ์ตรงๆต้องใช้ผ้าแบบไร้ขนฝุ่นเท่านั้นส่วนการล้างแบบเปียกจะยอมไม่ทำได้แค่บริเวณพื้นหรือท่อระบายน้ำที่ไม่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ครับและจุดที่ต้องขีดเส้นใต้หนาๆดอกจันไว้หลายๆดวงเลยก็คือห้ามใช้ลมเป่าอัดเด็ดขาดในจังหวะที่มีผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์เปิดอยู่ครับลองนึกภาพตามนะครับลมแรงดันสูงเนี่ยมันจะเป่าเอาฝุ่นและเชื้อโรคกระจายฟุ้งไปทั่วทุกทิศทางเลยซึ่งอันตรายมากๆครับเข้าสู่ส่วนที่3ครับเรามาดูอาวุธประจำกายของหัวหน้างานที่ใช้จัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้นกันนั่นก็คือระบบรหัสสีป้องกันการปนเปื้อนครับประเด็นที่เจ๋งมากๆของการแยกสีคือมันเป็นการสื่อสารด้วยภาพที่ชัดเจนและเด็ดขาดที่สุดครับสีแดงสำหรับโซน A ใช้ได้แค่ในพื้นที่สุขอนามัยสูงเท่านั้นห้ามเอาออกไปข้างนอกสีน้ำเงินสำหรับโซน B ห้ามหลุดเข้าไปในโซน A เด็ดขาดสีเขียวสำหรับโซน C ก็ห้ามเอามาใช้ในจุดที่ผลิตภัณฑ์เปิดอยู่และที่ต้องเฝ้าระวังขั้นสุดคือสีเหลืองครับสีนี้เราจองไว้ให้ห้องน้ำเท่านั้นกฎเหล็กคือห้ามนำอุปกรณ์สีเหลืองโผล่เข้ามาในพื้นที่การผลิตเด็ดขาดแค่ใช้สีแบ่งแยกแบบนี้ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็มองเห็นความผิดปกติได้ทันทีครับเหมือนมีสัญญาณเตือนภัยติดไว้ที่อุปกรณ์เลยแล้วกฎเรื่องสีพวกนี้ไม่ใช่แค่พูดกันปากเปล่านะครับมันถูกเอามาบังคับใช้จริงผ่านฟอร์มบันทึกการตรวจสอบอุปกรณ์อย่าง F03 นี่แหละครับเป็นตัวยืนยันว่ามาตรฐานเหล่านี้ถูกจดบันทึกตรวจสอบย้อนหลังได้จริงเพื่อสร้างความโปร่งใสและรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดครับ
ไปต่อกันที่ส่วนที่ 4 ครับว่าด้วยเรื่องของการตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังการใช้งาน กระบวนการตรงนี้ออกแบบมาให้ทำตามได้ง่ายมากๆครับมีแค่3สเต็ปคือ 1. ดูมองหาเลยครับว่ามีขนแปรงหลวมไหมด้ามจับร้าวหรือเปล่าหรือมีขอบแหลมคมโผล่มาไหม 2. ตรวจสอบต้องชัวร์ว่าไม่มีคราบสกปรกคราบน้ำมันหรือร่องรอยของแมลงตกค้างอยู่และ 3. จัดเก็บอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องแขวนไว้บนชั้นวางเสมอห้ามวางกองกับพื้นเด็ดขาดครับอย่าลืมนะครับว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ชำรุดมันก็สร้างหายนะได้พอๆกับอุปกรณ์ที่สกปรกนั่นแหละครับเหตุผลที่เราต้องซีเรียสกับเกณฑ์การตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ขนาดนี้ก็เพราะว่าขนแปรงที่หลุดล่วงไปแค่เส้นเดียวหรือเศษพลาสติกเล็กๆจากด้ามจับที่แตกร้าวมันพร้อมจะกลายร่างเป็นสิ่งแปลกปลอมหรือ foreign matter ที่ปะปนไปกับสินค้าของเราได้ง่ายมากครับซึ่งนั่นแหละครับฝันร้ายของคนทำเรื่องคุณภาพสินค้าอย่างแท้จริงทีนี้ขยับมาดูส่วนที่ 5 กันครับเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการบันทึกและการทวนสอบเพื่อรับรองความสะอาดของพื้นที่อยากให้มองว่าเช็คลิสต์ทำความสะอาดอย่าง F02 เนี่ยมันไม่ใช่เอกสารน่าเบื่อที่ต้องรีบติ๊กให้จบไปนะครับแต่มันคือการลงนามประกาศอย่างเป็นทางการของหัวหน้างานเป็นการเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันเพื่อยืนยันว่าพื้นที่นี้ปลอดภัย 100% และพร้อมสำหรับการเดินสายการผลิตแล้วลายเซ็นนั้นคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากครับและจุดเช็คพอยต์สำคัญที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือพื้นผิวที่สัมผัสผลิตภัณฑ์ต้องสะอาดเอี่ยมพื้นต้องไร้ฝุ่นหรือเส้นใยสะสมต้องไม่มีคราบน้ำมันรั่วหรือแอ่งน้ำขังให้เห็นขยะและน้ำยาทำความสะอาดต้องถูกล้างออกจนเกลี้ยงและเช็คซ้ำอีกรอบว่าใช้อุปกรณ์ถูกสีจริงๆต้องคอยเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าแอ่งน้ำขังเล็กๆแค่นิดเดียวหรือฝุ่นที่กองอยู่ตามซอกหลืบมันคือแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียชั้นดีที่อาจทำลายสินค้าล็อตนั้นทั้งล็อตให้กลายเป็นขยะได้เลยครับมาถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่ 6 ครับเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเราจะจัดการกับข้อบกพร่องที่พบเจอได้อย่างไรตรรกะการตัดสินใจในพื้นที่การผลิตถูกออกแบบมาให้ชัดเจนแบบขาวกับดำเลยครับเพื่อให้หัวหน้างานฟันธงได้ทันทีถ้าตรวจแล้วผ่านก็แปลว่าทำความสะอาดสมบูรณ์อุปกรณ์พร้อมปล่อยพื้นที่ให้ฝ่ายผลิตลุยต่อได้เลยแต่ถ้าไม่ผ่านมีทางออกเดียวครับคือห้ามปล่อยผ่านเด็ดขาดต้องระงับการใช้งานและเริ่มแก้ไขทันทีและถ้าดูทรงแล้วน่าจะกระทบกับตัวผลิตภัณฑ์ต้องรีบยกระดับการรายงานทันทีครับหัวหน้างานมีสิทธิ์ขาดอย่างเต็มที่ในการสั่งหยุดการทำงานเพื่อรักษาความปลอดภัยครับวิธีการรับมือกับปัญหามันคือระบบคิดแบบเหตุและผลครับสเต็ปแรกระบุให้ชัดว่าอะไรพังเช่นไม้กวาดหักหรือน้ำมันเครื่องเยิ้มสเต็ป2สั่งเบรกการใช้พื้นที่ตรงนั้นทันทีแล้วจัดการแก้ปัญหาและสเต็ปที่3ถ้ามีความเสี่ยงแม้แต่นิดเดียวว่าสินค้าจะโดนหางเลขไปด้วยต้องรีบแจ้งฝ่าย QA เข้ามาประเมินทันทีขั้นตอนที่ชัดเจนแบบนี้จะช่วยให้หัวหน้างานรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ที่ต้องยกระดับการแก้ปัญหาซึ่งอาจจะไปจบที่การต้องทำความสะอาดใหญ่หรือ Deep Cleaning กันเลยทีเดียวครับจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาบทสรุปมันมาจบตรงประโยคที่ว่าความปลอดภัยของผู้บริโภคอยู่ในมือของหัวหน้างานครับมาตรฐาน GHP 2003 จะเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึกเลยถ้าไม่มีใครเอาไปลงมือทำอย่างจริงจังระบบการแบ่งโซนรหัสสีการเช็คลิสต์ต่างๆมันเป็นแค่เครื่องมือคอยซัพพอร์ตเราเท่านั้นครับคำถามสำคัญที่เราต้องใช้ท้าทายตัวเองในทุกๆกะการทำงานก็คือพื้นที่ที่เราดูแลอยู่ตอนนี้พร้อมสำหรับการตรวจสอบคุณภาพในวันพรุ่งนี้แล้วหรือยังหวังว่าบทสรุปข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเติมไฟให้ทุกท่านในการรักษามาตรฐานสูงสุดต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับสวัสดีครับ